สวัสดีค่ะน้องๆมต้นทุกคนวันนี้นะคะพี่รัฐจะมาสอนน้องๆมต้นว่าเรียนมต้นเนี่ยเราควรจะรู้สูตรเคมีอะไรบ้างนะคะมาดูกันเลยตัวแรกนะคะก็คือแก๊สไนโตรเจนเนี่ยมีมากที่สุดในบรรยากาศก็คือกี่เปอร์เซ็นต์คะ78%เลยทีเดียวเห็นไหมนะคะสูตรเคมีก็คือเขียนตัว N ลงไปน้องนะคะแล้วก็เป็นไงห้อย2เพราะว่าเป็นแก๊สนะคะแต่ว่ามันจะมีบางแก๊สที่ไม่ได้ห้อย2ด้วยเดี๋ยวไว้คุยกันตอนคลิปของมปลายนะคะตัวที่2ก็คือไฮโดรเจนมีคุณสมบัติในการติดไฟนะคะก็คือเขียนตัว H ไปเลยแล้วก็ห้อย2ดีมากค่ะต่อไปออกซิเจนเป็นไงคะช่วยให้ไฟติดนะคะสูตรเคมีก็คือ O นะคะแล้วก็ห้อย2เหมือนกันนะคะแต่ทีนี้จะมีตัวหนึ่งเป็นเพื่อนเขาก็คือโอโซนนะคะจะเป็น O แล้วก็ห้อย3นะคะต่อไปน้ำทุกคนรู้จักน้ำกันดีนะคะแต่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยเรียกว่าไฮเดรตพี่ว่าทุกคนต้องรู้จักคำว่าคาร์โบไฮเดรตมาก่อนใช่ไหมคาร์โบไฮเดรตก็คือคาร์บอนบวกกับไฮเดรตนะคะแล้วก็ห้อยด้วย N เช่นถ้าสมมติว่า N เป็น6ก็จะกลายเป็น C6H12O6 ซึ่งก็คืออะไรคะน้ำตาลกลูโคสนั่นเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าไฮเดรตมาจากน้ำนั่นเองนะคะก็แน่นอนว่าสูตรคือ H2O นะคะต่อไปแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือเขียนคาร์บอนก่อนแล้วก็เขียนออกไซด์ไดตัวเดี๋ยวไว้รู้กันว่าไดมันคืออะไรแต่ตอนนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าไดก็คือ2นะคะก็คือมีออกซิเจนเนี่ยไดตัวก็คือมี2ตัวนั่นเองแต่ว่าตัวถัดมานะคะที่น้องๆชอบสับสนกันมากเลยคือแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ตัวเนี้ยสังเกตไหมเพราะมันจะมีประกอบด้วยคำว่าคาร์บอนแล้วก็มอนอบวกกับออกไซด์นะคะก็คือมีคาร์บอนแล้วก็มีออกไซด์เนี่ยมอนอตัวก็คือ1ตัวให้รู้ไว้ก่อนตอนนี้ยังไม่บอกหมดนะว่ามอนอแปลว่า1นะคะก็คือ CO นั่นเองแต่อย่าเขียน CO แบบนี้นะคะเพราะว่าอันนี้คืออะไรคะธาตุอะไรโคบอลต์นะคะดีมากอันนี้ไม่ใช่คาร์บอนมอนอกไซด์นะคะระวังเขียนผิดนะต่อไปแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์เห็นอีกแล้วไนโตรเจนแยกเร็วไดแล้วก็ออกไซด์ก็แปลว่าอะไรคะไนโตรเจนแล้วก็อะไรคะออกซิเจนที่มีไดตัวเห็นไหมนะคะต่อไปไนตรัสออกไซด์ตัวนี้น้องๆชอบสับสนกับตัวข้างบนนะคะแต่ตัวนี้เขียนว่า N2O ตัวนี้เนี่ยเป็นแก๊สหัวเราะคือดมแล้วแบบหัวเราะกากเลยแต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนบางทีเขาก็แบบบอกว่ามันเป็นสารเสพติดนิดนึงนะเพราะว่าแบบสูดดมแล้วแบบทำให้รู้สึกผ่อนคลายบางคนก็ไปทำเป็นสารเสพติดอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ไม่ควรจะไปดมบ่อยโอเคไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะแบบทำให้มันเป็นพิษต่อร่างกายได้นะคะมาต่อมานะคะแก๊สที่ชื่อว่าซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ดูนี่นะซัลเฟอร์เฮกซาแล้วก็ฟลูออไรด์แปลว่าอะไรคะมันเป็นซัลเฟอร์แล้วก็ฟลูออไรด์ที่เป็นเฮกซาเฮกแปลว่า6นะคะพี่ก็บอกไว้ก่อนตอนนี้ได้กี่ตัวละเนี่ยเห็นไหมไดมอนอเฮกซาไปแล้วใช่ไหมคะSF6 ตัวนี้เนี่ยทำให้เสียงเป็นยังไงนะยังไม่บอกนะคะต่อไปอีกตัวนึงก็คือแก๊สฮีเลียมเนี่ยไม่ต้องห้อย2นะคะเพราะว่าอยู่หมู่8เดี๋ยวไว้คุยกันอีกทีหนึ่งตอนคลิปของมปลายนะคะทำให้เสียงเป็นยังไงนะมาดูคลิปกันนะคะว่าซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์กับแก๊สฮีเลียมเนี่ยมันทำให้เสียงเป็นยังไงนะคะดูคลิปนี้นะคะ Everybody knows what happens when you breathe in helium. คราวนี้เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยรู้นะคะว่าเวลาเราสูดแก๊ส The sum of the squares of the legs of any right triangle is equal to the square root of the remaining side. เขาก็จะบอกว่าเหมือนแบบเสียงแบบคล้ายๆกับกระรอกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเสียงแบบพวกชิปมังใช่ไหมนะคะ And many people know what happens when you breathe in sulfur hexafluoride. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal, and that they are endowed by their Creator with certain unalienable rights, and among these are life, liberty, and the pursuit of happiness. โอเคแยกออกไหมเห็นไหมคะว่าถ้าสมมติว่าเจ้าตัวเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะมาจดกันเถอะนะคะเปิดก่อนไม่ได้เห็นไหมว่าเจ้าตัว SF6 เนี่ยตอนแรกเขาเป็นฮีเลียมก่อนจะเป็นเสียงเหมือนแบบกับกระรอกชิปมังเสียงแหลมๆนิดนึงใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็น SF6 เนี่ยจะเป็นยังไงเสียงแบบหล่อๆเท่ๆเข้มๆเลยถูกไหมให้จดเองนะว่าอันนี้มันคือเสียงอะไรแล้วแต่แบบที่ชอบเลยโอเคป่ะนะคะต่อไป
โซเดียมคลอไรด์นะคะโซเดียมคลอไรด์หรือที่เราเรียกกันว่าเกลือแกงก็คือโซเดียมเห็นไหม Na คลอไรด์ก็คืออะไรคะ Cl โอเคนะคะต่อมานะคะกรดคาร์บอนิกหรือน้ำโซดาหรือฝนกรดนั่นเองนะคะก็คือ H2CO 3นะคะถัดมากรดแอซิติกหรือน้ำส้มสายชูให้จำว่า CH3 ชูน้ำส้มสายชูนะคะเห็นไหม CH3COO H นะคะ CH3 ชูน้ำส้มสายชูเห็นไหมคะต่อไปนะคะกรดฟอร์มิกหรือกรดมดให้จำว่าฮัตชูนะคะก็คือ HCOOH นะคะฮัตชูนะคะเหมือนแบบจามอะไรอย่างนี้ก็คือกรดมดโอเคไหมนะคะต่อมากรดไฮโดรคลอริกหรือกรดเกลือก็ได้หรือกรดที่มันอยู่ในกระเพาะอาหารของเรานะคะก็คือกรดที่ชื่อว่าใครดูคลิปที่แล้วตอบมาซิว่านี้อ่านว่า HCl หรือ HCI HCl นะคะเพราะว่าเป็น C ใหญ่แล้วก็ L เล็กนะคะก็คืออะไรคะไฮโดรคลอริกก็คือไฮโดรเจนกับคลอรีนนั่นเองโอเคนะคะต่อมากรดซัลฟิวริกหรือกรดกัมมันถันนะคะในม.ต้นเนี่ยเราจะได้เรียนตอนม.2 นะเรื่องน้ำส้มสายชูปลอมนะคะทำมาจากกรดกัมมันถันซึ่งเป็นกรดแก่แทนที่เขาจะใช้ตัวนี้กรดแอซิติกถูกไหมน้ำส้มสายชูนะคะเขากลับไปใช้กรดซัลฟิวริกเพื่อลดต้นทุนนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นอันตรายต่อร่างกายมากเลยนะคะสูตรเคมีก็คืออะไรคะกรดซัลฟิวริก H2SO4 นะคะถัดมาโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะตัวนี้เราก็เจอบ่อยในม.ต้นมากเลยมีชื่อหนึ่งก็คือโซดาไฟหรือโซดาแผดเผาก็ได้ตัวนี้เนี่ยเราจะมีเทสตอนม.1 นะคะม.1 เนี่ยครูก็จะให้ปลูกต้นไม้แล้วก็ให้ใบฝั่งหนึ่งโน้มไปอยู่ในตรงวาดแล้วแหละนี่ต้นผักบุ้งพี่นะปุ๊บนะคะมีใบไม้โอ้โหวาดสวยมากนะคะพี่ได้ศิลปะเกรด A นะคะน้องๆดูไว้นะคะไม่รู้เหมือนกันว่าผ่านมาได้ไงนะคะเนี่ยเป็นต้นไม้เนาะตอนม.1 นะคะแล้วก็ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีน้ำเป็นแบบบิ๊กเกอร์แล้วใส่น้ำไว้โอ้ดูเป็นบิ๊กเกอร์ไหมคะถ้าดูเป็นบิ๊กเกอร์แล้วสอบติดนะดูเป็นบิ๊กเกอร์ใช่ไหมน้องๆต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะลูกนะคะอีกฝั่งหนึ่งน่ะให้ใส่ NaOH ไว้ปรากฏว่าไปตั้งไว้ดวงอาทิตย์ของพี่นะสวยไหมเด็กอนุบาล 1ยังเก่งกว่าเลยนะคะฝั่งนี้เนี่ยก็จะสามารถสั่งเคราะห์แสงได้แต่ฝั่งเนี้ยสั่งเคราะห์แสงไม่ได้เพราะว่าสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยได้ดูดคาร์บอนไดออกไซด์ไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ดูดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ด้วยนะคะสูตรเคมีของพี่เขียนให้แล้วเนาะโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็คือ NaOH นะคะถัดมาแคลเซียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้เนี่ยก็จะเรียนในม.2 นะคะม.2 เราจะเรียนเรื่องว่าเวลาเราหายใจออกเนี่ยเราจะมีอะไรออกมาบ้างโอเค1นะคะก็จะมีไอน้ำนะคะอันที่2ก็คือจะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะวิธีทดสอบก็คือเขาจะหลอดทดลองมาแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำปูนใสอุ๊ยจริงๆมันต้องใส่นักเรียนเอาใหม่พี่ลบก่อนดีกว่านะคะลบมันต้องใส่เนาะแล้วครูก็จะใส่หลอดเข้าไปนะคะใส่หลอดปุ๊บหน้าที่ของเราคืออะไรคะดูดหรือเปล่าคะเปล่านะลูกนี่ไปดูดนะคะ ดูดกินไม่ได้นะมันมีคนดูดจริงๆนะเราก็ต้องเป่าลมหายใจเข้าไปปุ๊บนะจากน้ำปูนใสๆเนี่ยก็กลายเป็นน้ำปูนขุ่นนะคะเขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่าน้ำปูนก็จะขุ่นขึ้นนะคะก็คือแคลเซียมไฮดรอกไซด์ OH นะคะห้อย2อุ๊ยมีคนเริ่มสังเกตแล้วแหละว่าเวลามันลงด้วย OH อย่างเงี้ยมันต้องอ่านว่าไฮดรอกไซด์แน่เลยใช่ไหมคะพี่เอิร์ธใช่ค่ะหน้าถัดมานะคะน้ำตาลกลูโคสหรือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะสูตรก็คือ C6H12O6 นะคะแต่น้ำตาลซูโครสจริงๆมีอีกหลายชื่อนะคะน้ำตาลซูโครสหรือน้ำตาลโมเลกุลคู่สูตรว่า C12H22 Y เอาใหม่H22 นะคะแล้วก็ O11 มีอะไรแปลกๆไหมพี่เอิร์ธไอ้นี่เนี่ยมันน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวใช่ไหมไอ้นี่มันน้ำตาลโมเลกุลคู่ทำไมเวลามันรวมกันมาแล้วมันไม่ได้เป็นแบบ C12 อันนี้ make sense ทำไมไม่เป็น H20 อะไรคะ24แล้วก็ O อะไรคะ12อย่างนี้ล่ะเพราะมันดูต้องบวกกันแล้วมันต้องได้เท่านี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่แสดงให้ดูนิดนึงเนาะนะคะก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวน้องๆนะคะ C6H12O6 เวลารวมตัวกันนะคะ C6H12O6 นะคะมันจะเสีย H2O ออกมา1โมเลกุลเสมอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆจะต้องลบโมเลกุลของน้ำออกไปด้วยก็เลยกลายเป็นอันนี้เท่าไหร่คะ O เนี่ยมี12ลบไป1เหลือ O
11นะคะส่วนอันเนี้ย H เนี่ยมี 12 บวก 12 เป็น 24นะคะลบออกไป 2 เหลือ H อะไรคะ22นะคะแล้วก็ C อ่ะไม่ได้ลบอะไรเลยก็เลยเหลือเป็น C 12ก็เลยได้เป็นที่มาของนะคะถูกแล้วน้ำตาลโมเลกุลคู่นะคะ C 12 H 22 O 11โอเคไหมเก็ตนะนะคะเดี๋ยวลบก่อนเดี๋ยวไม่มีที่เขียนอันต่อไปนะคะถัดมาแคลเซียมไฮดรอกไซด์หรือไม่ใช่ไฮดรอกไซด์นะคะแคลเซียมออกไซด์ก็คือ CaO น้องๆจะมองเป็น O ไหมเอาขออภัยนะคะน้องปุ๊บCaO นะคะตัวนี้ CaO นะเดี๋ยวเขียนให้ดูดีๆดีกว่าบางทีพี่ก็จำว่าขาวเห็นไหมมันอ่านว่าขาวได้นะก็จำว่าปูนขาวอย่างนี้นะคะต่อไปแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะก็คือ CaCO3 ตัวนี้ก็คือหินปูนนะคะในบทตอนม.2 เรื่องโลกและการเปลี่ยนแปลงมันจะมีเรื่องหินงอกหินย้อยขึ้นมานะคะเขาก็จะแสดงสมการเนาะว่าไอตัวหินปูนเนี่ยมันเกิดจากการที่ฝนกรดเนี่ยชะหินปูนลงมาแล้วก็ไหลลงมาตามถ้ำนะคะพอไหลลงมาปุ๊บน้ำมันระเหยขึ้นไปก็จะเหลือแต่ตะกอนของหินปูนนะคะเกิดเป็นหินงอกหินย้อยออกมานะคะหรือว่าอีกบทหนึ่งก็คือเป็นบทเรื่องกรดเบสนะคะเขาก็จะเอาหินปูนตัวนี้ทำปฏิกิริยากับกรดนะคะก็คือถ้าเป็นกรดเนี่ยสามารถกัดก่อนหินปูนได้นะคะก็จะไปลิงก์กับเรื่องน้ำยาล้างห้องน้ำโอเคไหมนะคะต่อมาผงฟูหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะก็คือ NaHCO3 นะคะซึ่งไม่เหมือนกับโซดาแอชนะคะหรือโซเดียมคาร์บอเนตหรือโซดาซักผ้านั่นเองนะคะก็คือ Na2CO3 นะคะต่อมานะคะคอปเปอร์ซัลเฟตจริงๆอยากให้รางวัลมากเลยเนาะว่าใครรู้ว่าไอ้ตัวนี้เจอที่เรื่องไหนบ้างนะคะต่อมาคอปเปอร์ซัลเฟตนะคะก็คือจุลสีสตุดูนะ2ตัวนี้คล้ายกันมากนะคะเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูทีละอันแล้วกันคอปเปอร์ซัลเฟตก็คือ CuSO4 นะคะตัวนี้เนี่ยนะคะตัวนี้นี่นะคะเรียกว่าจุลสีสตุโอเคไหมมีลักษณะเป็นสีขาวใช้ทดสอบความชื้นได้เดี๋ยวไว้คุยกันเรื่องนี้นะคะแต่ว่า copper 2 sulfate pentahydrate เนี่ยก็คือ CuSO4 นะคะแล้วก็จุดตรงกลางแบบนี้นะ5H2O นะคะตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีฟ้าเรียกว่าจุลสีน้องๆลองนึกภาพตามนะว่าถ้าเอาไอ้จุลสีตัวนี้เนี่ยนะคะมาเผาแต่ว่าไม่ได้แบบเอาไปเผาในไฟโดยตรงนะก็คือเอาช้อนมานะคะแล้วก็เอาคอปเปอร์ซัลเฟตสีฟ้าเนี่ยเข้าไปไว้บนช้อนอย่างนี้อยากพี่วาดรูปได้ไหมนะคะแล้วก็ใส่สารลงไปปุ๊บอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปเผาปุ๊บให้ความร้อนนะคะตัวนี้เนี่ยจากปกติที่มันเป็นสีฟ้านะคะมันก็จะกลายเป็นสีขาวเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำเนี่ยมันได้ระเหยออกไปโอเคไหมนะคะมันก็เลยจะกลายเป็นจุลสีสตุซึ่งมีสีขาวพอมันแบบเสียน้ำออกไปแล้วเนี่ยนะคะมันเลยใช้ทดสอบความชื้นได้เพราะว่าเวลาที่เราเป่าลมหายใจเข้าไปในจุลสีนะคะสตุมันก็จะมีน้ำจากลมหายใจออกของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในจุลสีสตุทำให้มันเปลี่ยนกลายมาเป็นสีฟ้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำมันกลับเข้ามาอยู่ในโมเลกุลแล้วโอเคไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็นตอนอยู่ในม.2 ที่ทดสอบลมหายใจเหมือนกับเรื่องที่เอาน้ำปูนใสมาทดสอบนะคะคล้ายๆกันเลยนะคะไม่ใช่คล้ายกันสิอยู่ในบทเดียวกันนะคะต่อมาโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตตัวนี้เป็นสารที่พี่ชอบมากเลยเพราะมันเป็นแบบสีม่วงเป็นผลึกสวยมากนะคะตัวนี้เรียกว่าด่างทับทิมใช้ล้างผักได้สะอาดนะคะแต่พี่ว่าถ้าใครเคยจับเนี่ยจะไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ถูกไหมพี่เคยเล่นตอนเด็กๆนะคะก็คือเอาจุลสีมาเนี่ยแล้วก็จับปรากฏว่าตอนแรกมันก็ม่วงสวยดีนะแต่ว่าล้างไม่ออกนะแล้วแถมมือเราเป็นสีน้ำตาลซะงั้นนะคะไปหาดูนะว่ามันเป็นเพราะว่าอะไรเอามาเล่นได้นะคะใช้ล้างผักได้ด้วยใช้ปริมาณเล็กน้อยนะคะก็คือสูตรเคมีว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต KMNO 4นะคะถัดมาเลยนะคะก็คือเมทานอลเอทานอลอันนี้เนี่ยควรจะรู้จักเอาไว้เลยนะคะก็คือเมทานอลเป็นแอลกอฮอล์เช็ดแผลนะคะซึ่งสูตรของมันก็คือ
วันนี้เราไม่ดื้อมากนะคะCH 3 OH นะคะโอแอลกอฮอล์นะคะCH 3 OH อันนี้เนี่ยจะมีวิธีอ่านอีกแบบหนึ่งเป็นเรื่องของสารประกอบเคมีอินทรีย์นะคะเดี๋ยวไว้เรียนกันตอนนู่นม.6 นั่นแหละแต่ว่าเราควรจะรู้จักหน้านี้เอาไว้ก่อนนะคะCH 3 OH ก็คือเมทานอลต่อมาอีกตัวหนึ่งก็คือ C อะไรคะ C 2 H 5 OH อันนี้ก็คือเอทานอลเพราะฉะนั้นน้องๆอาจจะบางคนอาจจะเห็นละว่าเฮ้ยเม็ดก็คือ C เป็น1หรือเปล่าพี่เอิร์ธ H ก็คือ C เป็น2หรือเปล่าถูกต้องค่ะนะคะเมทานอลจำว่าเม็ดไม่กินไม่ได้นะคะตอนนี้กินแล้วตาบอดทันทีนะคะแล้วก็แต่เอทานอลเนี่ยเป็นเหล้านะคะสามารถกินได้แต่ไม่ควรกินนะคะนะคะต่อมามีเทนนะคะมีเทนเนี่ยเป็นแก๊สเรือนกระจกชนิดหนึ่งนะคะสูตรเคมีว่า CH4 นะคะต่อมานี่เป็นคู่กันนะคะโพรเพนกับบิวเทนเป็นแก๊สที่ไม่มีกลิ่นนะคะ2ตัวนี้เป็นแก๊สหุงต้มมีโพรเพน 70% แล้วก็บิวเทน 30% นะคะซึ่งพอผสม2ตัวนี้ลงไปในแก๊สหุงต้มเนี่ยมันไม่มีสีไม่มีกลิ่นน้องๆนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าแก๊สรั่วเกิดอะไรขึ้นเราก็จะไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะมีการใส่สารเติมแต่งเข้าไปเพื่อให้มันมีกลิ่นใส่สารแต่งกลิ่นเข้าไปนั่นแหละแล้วน้องๆลองทายซิว่าเขาควรจะแต่งกลิ่นลาเวนเดอร์หรือกลิ่นเหม็นนะคะแต่ถ้าเหม็นมากก็ไม่ดีนะถูกไหมน้องๆคงจะเคยได้กลิ่นแก๊สแล้วแหละเนาะซึ่งมันก็ไม่ได้แบบหอมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้แบบเหม็นแบบโอ้ทำอาหารเราไม่อร่อยเลยอย่างเงี้ยนะก็เป็นกลิ่นที่แบบว่าเป็นการอะลามเราได้ว่าเนี่ยแก๊สรั่วแล้วนะคะเป็นกลิ่นเฉพาะของเขานะโพรเพนนะคะโพรเพนสูตรเคมีว่า C อะไรให้ทายดีไหมเม็ดแปลว่า1นะคะ S แปลว่า2นะคะโพรแปลว่า3บิวแปลว่า4อันนี้บอกไปก่อนเลยนะคะโพรก็คือ C 3วิธีทำนะให้น้องเอา3n บวก2ไม่ใช่ 2n บวก2แล้วก็ให้ n เป็น3นะคะ3คูณ2เป็น6 7 8นะคะก็คือ H8 มันเป็นสูตรนะเวลาเขียนชื่อสูตรแบบเป็นเคมีอินทรีย์นะคะอันนี้ให้ลองทำเองเนาะให้ใช้สูตร 2n บวก2นะคะก็คือ2คูณ4บวกด้วย2นะคะ4 2เป็น8 9 10ก็เป็นบิวคือเลยนะ4 H คือ10นะคะอันนี้คือโพรเพนกับบิวเทนนะคะถัดมาเบนซินนะคะเบนซินเนี่ยบางคนจะเคยเห็นแบบนี้เคยเห็นอะไรแบบนี้ปะเป็นหกเหลี่ยมปึ๊บแล้วก็มีแบบนี้นะคะมันเบี้ยวแป๊บนึงนะลบนะคะตัวเบนซินตัวนี้เนี่ยนะคะมีสูตรเคมีว่า C6H6 แต่พี่ยังไม่ลงรายละเอียดนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นคลิปนี้ยาวแน่นอนนะคะตัวต่อมาแนฟทาลีนนะคะแนฟทาลีนเนี่ยเดี๋ยวสอนเล่นๆนิดนึงดีกว่านี่เด็กม.ต้นก็ทำได้เชื่อพี่ไหมดูนี่นะให้นับมุมตรงหนึ่งนะคะเป็น1โอเคไหมอันนี้มีกี่มุมคะ6มุมก็เลยเป็น6แบบนี้พี่ให้นับแนฟทาลีนดูเองแล้วกันนะคะว่าเป็น C อะไรคะนับเร็ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 C 10นะคะ H8 นะคะเดี๋ยวไอ้ตัว H เนี่ยไว้ค่อยว่ากันว่ามันนับยังไงนะคะต่อมาแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือแก๊สไข่เน่านะคะถามว่าดูจากชื่อแล้วน่าจะเหม็นไหมก็น่าจะเหม็นนะก็น่าจะเหม็นมากนะก็คืออะไรคะ H2S นะคะต่อมาอลูมิเนียมซัลเฟตนะคะจริงๆ2ตัวนี้เนี่ยพี่อยากให้รู้แค่ว่ามันมีคำว่าสารส้มกับตัวเนี้ยเพราะว่าสูตรมันถือว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะคะแต่ว่าอย่างเช่นผงชูรสเนี่ยควรจะรู้ว่ามันชื่อว่ามอนโซเดียมกลูตาเมตเนาะหรือสารส้มก็เป็นอลูมิเนียมซัลเฟตก็พอแต่ว่าสูตรเคมีเนี่ยไม่ต้องจำก็ได้นะคะแต่พี่จะให้ไว้นะอลูมิเนียมซัลเฟตนะคะก็คืออะไรคะ K Al นะคะอะไรอีกคะ SO4 2แล้วก็12 H2O ไม่ต้องจำก็ได้นะ บอกเลยว่าพี่ก็ไม่ได้จำได้ขนาดนี้นะคะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้น้องๆนะคะแต่ว่าไอตัวที่มันเป็นชื่อทางเคมีควรจะดูไว้นะคะต่อมาผงฟูไม่ใช่ผงฟูผงชูรสนะคะก็คือ
C5 H8 นะคะ N NaO4 โอเคไหมนะคะ อันนี้ก็คือผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ จบยังจบแล้วนะคะ ก็พี่หวังว่านะคะน้องๆก็จะรู้แล้วแหละว่าน้องๆควรจะรู้จักสารเคมีอะไรบ้างตอนเด็กพี่ก็ชอบเคมีมากนะพี่ก็แบบติดชื่อสารประกอบไว้ในห้องน้ำนะ แล้วก็แบบใช้เวลาช่วงอาบน้ำอย่างเงี้ยในการท่องสูตรสารเคมีแล้วพี่ก็ท่องได้แล้วพี่ก็ไม่ได้เรียนเก่งมากแต่พี่เชื่อว่าน้องๆเนี่ยเก่งกว่าพี่ได้แน่ๆนะคะในอนาคตโอเคนะสู้เขานะคะบ๊ายบาย